นี้เราเอากระทิงดำมาแนะนำนะคะมีรุ่น6000แล้วก็รุ่น5800นะคะตัว6000จะสีเขียวนะคะตัวอย่างนะวันนี้มันมี2สีนะมีดำกับเขียวนะถ้าเป็นตัว 6,000 ใหม่ล่าสุดนะคะส่วนตัว5800เนี่ยก็จะเป็นสีมือจับนะคะด้ามสีแดงนะคะตัวนี้จะเป็นด้ามแดงเนาะชมใหม่ล่าสุดจะเป็นถ้าเป็นรุ่น 6,000 นะคะจะเป็น 6,000S นะถ้าเป็นตัว58ก็จะเป็น 58W